สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับยังอยู่ที่รถเกี่ยวทาร์ฟอร์เมอร์สมบูรณ์พัฒนา2019เดินทางสายกลางครับสุดยอดครับสุดยอดตู้เกี่ยวไร่ละ600มั้งราคาข้าวมะลิปัจจุบันประมาณ10 บาทครับเดี๋ยวตรงนี้ข้าวสวยมากนะครับข้าวหอมมะลิสวยมากสูงประมาณ1.50 เมตรแต่ว่าข้าวตั้งดกมากครับได้ผลผลิตดีมากครับช่วงนี้ตู้แอร์ VIP 1223 JO 80 บูครับ260 พลังม้าเลนมิลเลอร์ทั้งคันปากฟาง3 เมตรครับเจองูนะเจองูน่าจะเป็นงูปลาครับสายพาน6 เส้นกับตู้แล้วก็ปั๊มไล่อีกวิ่งหนึ่งพวกเดียวครับเดียวแป๊บเดียวเต็มตู้นะ64ถึง2 ตันครึ่งสบายครับสมบูรณ์พัฒนารถเกี่ยวเลนทั้งคันโอ้ช่วงนี้ก็ต้องใส่รองเท้าบูทพี่น้องเลยมีหลุมมีบ่อเยอะครับน้องดูต้นข้าวดิข้าวมะลิแต่ว่าสวยจัดข้าวตั้งครับไม่มีล้มเลยวิ่งนี้กำลังหันครับค่าตัวน่าจะ2 ล้านดำน้ำมีทอนแล้วพี่น้องสุดไปเลยไปช่วยเลยครับโอ้ยฟางมหาศาลเลยรถอัดฟางมาตรงนี้อร่อยเลยพี่น้องข้าวสูง1.60 1.50ครับข้าวเมืองไทยนี่ส่งออกทั่วโลกได้นะถ้าได้รับการสนับสนุนจะขายดีครับชาวไร่ชาวนาจะลืมตาอ้าปากได้
ฟางนี่มหาศาลเลยข้าวดกมากครับปากฟาง3 เม็ดนะครับให้ใช้ท่อ PVC นี่ครับขอบคุณพัฒนาจัดให้ครับ5 ปียังแจ๋วนะเก็บให้หมดนะเก็บให้หมดเลยข้าวดกมากครับใส่ปุ๋ยอะไรสวยมากเลยครับข้าวนี่ใบแพงไม่น่าถึง80นะครับประมาณ75เครื่องยนต์นี่จริงๆครับเก็บให้หมดเลยมีหนูนาไหมโอ้ยมีจับปั๊บนะครับตัดดีครับตัดดีฟางสวยมากข้าวก็สวยถ้าได้สัก15 บาทนี่แจ๋วเลยครับเดี๋ยวมีมากครับผลงานเดินคนมีอายุขับครับเดินสายกลางเลยนะโอ้เวลาหมดเวลาครับจบด้วยสมบูรณ์พัฒนา2019 VIP ครับทีมงานจากพิจิตรเมืองบุรีรัมย์ครับแต่ขอสัก1,000 ไร่ก็พอนะ1,000 ไร่1 เดือนนี่เดี๋ยววันละ30 ไร่นะ33 ไร่บางวันนี่30-40 ไร่50 ไร่ก็มีครับโอ้มีทั้งข้าวลมข้าวตั้งไร่ละ600คนขับก็50 บาท10 ไร่ก็500ครับ20 ไร่ก็1,100ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ